นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปฏิรูปฏิสวาโสติวัติรูปฏิสวาโสอิตมังคลมุตตมันติณโอกาสแบบนี้จะได้แสดงพระธรรมเทศนาในมงคลชีวิตกันที่สองสืบต่อจากกันก่อนโน้นท่านสาธุชนผู้ใจบุญทลาดชีวิตของเราจะมีมงคลติดตัวเราก็ต้องสร้างความดีมงคลในที่นี้เป็นชื่อของความดีคือบุญกุศลทำอย่างไรหนอเราจึงจะมีมงคลชีวิตติดตัวเราไปเราก็ต้องสร้างคุณงามความดีจึงจะมีมงคลชีวิตติดตัวเราไปได้เพราะคำว่ามงคลนี้ท่านมีความหมายได้ถึงสี่อย่างมงคลแปลว่าถึงพร้อมด้วยลักษณะแห่งบุญมังคติธัญญันติมงคลชื่อว่ามงคลก็เพราะถึงพร้อมซึ่งลักษณะของบุญท่านเรียกว่าธัญญะแปลว่าลักษณะของบุญมีสามอย่างหนึ่งสิริสองบุญสามปัญญานี่คือลักษณะของมงคลมังคติธัญญันติมังคลังชื่อว่ามงคลก็เพราะถึงซึ่งธัญญะคำว่าธัญญะในที่นี้ได้แก่ลักษณะของบุญลักษณะของบุญในที่นี้มีสามอย่างหนึ่งสิริคือความเจริญรุ่งเรืองก็เป็นมงคลสองบุญคนมีบุญก็เป็นมงคลสามปัญญาคนมีปัญญาก็เป็นมงคลสิริในที่นี้ได้แก่สีก็ได้แก่ความเจริญรุ่งเรืองโดยสมบัติทั้งปวงดังหลักฐานว่าสิริโภคานามาสโยสีคือมิ่งขวัญเป็นที่มานอนแห่งโภคทรัพย์ทั้งหลายความหมายของว่าถ้าบุคคลใดมีสิริคือมีสีแล้วบุคคลนั้นย่อมเจริญงามมีบุญมีรัศมีรุ่งเรืองมีความสวัสดีมีสมบัติตุเทวดายศทั้งหลายก็หลั่งไหลมาและที่หลั่งไหลมานั้นก็ล้วนมีดีทั้งนั้นมีสมบัติตุเทวดาทั้งยศทั้งหลายหลั่งไหลมาล้วนแต่ดีๆทั้งนั้นเป็นมีบริวารดีมีสมบัติมากมีคนเคารพนับถือมากมีชื่อเสียงพุ่งกระจายไปในทิศทั้งหลายได้เป็นประมุขประธานเป็นใหญ่เป็นโตเป็นผู้นำหมู่คณะเป็นต้นนั่นแหละคือสิริสองบุญได้เกิดขึ้นดำเนินชีวิตไปในทางที่เป็นประโยชน์โสติผลแก่ตนและคนอื่นดำเนินชีวิตไปในทางที่เป็นบุญเป็นกุศลหลีกเว้นอกุศลเสียห่างไกลจากบาปจากความชั่วโดยองค์ธรรมก็ได้แก่ดำรงตนอยู่ในบุญกิริยาวัตถุสามบุญกิริยาวัตถุ10นั่นเองอันนี้ก็เป็นมงคลทั้งนั้นสามปัญญาได้เกิดเป็นผู้ประกอบด้วยความรู้ในการแสวงหาประโยชน์โลกนี้แสวงหาประโยชน์โลกหน้าแสวงหาประโยชน์อย่างยิ่งคือพระนิพพานนี่แปลว่ามงคลมีความหมายได้อย่างนี้นะทีนี้มงคลชีวิตมันก็ต้องมีความดีดังกล่าวมานี้ด้วยนอกจากนี้มงคลท่านแปลว่าเป็นเครื่องถึงความบริสุทธิ์ของสัตว์ทั้งหลายมังคันติปัตตาเอตนาติสุทิงคัจฉันติติมังคลังสัตว์ทั้งหลายย่อมถึงคือย่อมบรรลุความบริสุทธิ์ด้วยธรรมชาตินี้เพราะฉะนั้นธรรมชาตินี้คือมงคลดังนั้นมงคลจึงแปลว่าเครื่องถึงความบริสุทธิ์ได้แก่ศีลสมาธิปัญญาความบริสุทธิ์ในที่นี้ได้แก่ความสะอาดกายวาจาใจความสะอาดทางกายวาจาและทางใจจะเกิดขึ้นได้ต้องมีศีลสมาธิมีปัญญาเป็นเครื่องนำพาไปข้อที่สามมงคลแปลว่าตัดผู้ยังสัตว์ให้ตายตัดผู้ยังสัตว์ให้ไปสู่อบายโดยแยกคำว่ามงคลเป็นสามศัพท์คือมะศัพท์หนึ่งมังศัพท์หนึ่งหรือมังศัพท์หนึ่งคะศัพท์หนึ่งละศัพท์หนึ่งซึ่งมีรูปมะนี่แปลว่าผู้ยังสัตว์ให้ตายนาเรติตัตติติโมชื่อว่ามะเพราะอัตวายังสัตว์ทั้งหลายให้ตายคือฆ่าสัตว์ทั้งหลายนั่นเองส่วนคะแปลว่ายังสัตว์ทั้งหลายให้ไปสู่อบายถ้ามีติสติอปายันติดโคโตโคตัววะคะเพราะอัตว่ายังสัตว์ทั้งหลายให้ไปสู่อบายอบายก็แปลว่าเสื่อมไม่เจริญทุกข์มีอยู่4อย่าง
นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานเมื่อนำเอามะอักษรกับคะมาต่อกันเข้าได้รูปเป็นมังโคโมเจโสโคจติมังโคชื่อว่ามังคะเพราะอัตว่าผู้ฆ่าสัตว์ทั้งหลายผู้ยังสัตว์ทั้งหลายให้ไปสู่อบายด้วยทีนี้อีกในหนึ่งคำว่ามังท่านแปลว่าอบายก็มีมังวุจติอบายยังมังท่านเรียกว่าอบายหมายความว่ามังในที่นี้ได้แก่อบายทั้งสี่นั่นเองตังคัจฉันติพุจริตะสมังคิตตาเยเตนาติมังคังชื่อว่ามังคะเพราะอัตว่าเป็นเครื่องไปสู่อบายของสัตว์ทั้งหลายผู้พร้อมเพียงด้วยทุจริตคำว่าทุจริตก็แปลว่าความประพฤติชั่วไปแก่กายทุจริตสามวจีทุจริตสี่มโนทีสามนั่นเองทีนี้มังคังหรือมังคะในที่นี้ก็ได้แก่อกุศลอกุศลก็คือบาปนั่นเองถึงส่วนละเข้ามาต่อนี่มงคลนะมีการคำว่ามงคลคำว่ามังคะตัวนี้เป็นฝ่ายชั่วแต่พอมีละเข้ามาเป็นฝ่ายดีพอละตัวนี้ไปว่าตัดผู้ฆ่าสัตว์ทั้งหลายตัดผู้พาสัตว์ไปสู่อบายทั้งหลายตัดบาปออกแล้วตัดอกุศลออกดังนั้นจึงเอาละมาตัดเข้าเป็นมงคลเนี่ยถ้ามังคะเฉยๆไม่ทางไม่ดีแต่พอมีละเข้ามาดีก็แล้วเนี่ยถ้ามังคังปาปังหรือนาติสินธติติมังคลังชื่อว่ามงคลก็เพราะอัตวัตตัดคือฟันผู้ฆ่าสัตว์ทั้งหลายตัดฟันผู้ฆ่าสัตว์ตั้งไปอบายซะและตัดบาปตัดอกุศลออกจึงได้ชื่อว่ามงคลมงคลแปลว่าประกอบด้วยการเข้าถึงความงามดังหลักฐานว่าโสภณะขมณะยุตตายะมังคโลชื่อว่ามงคลเพราะอัตว่าประกอบด้วยการเข้าถึงความงามนี่แหละมงคลนี่มีความหมายได้หลายอย่างแต่รวมความแล้วดีทั้งนั้นถ้าเป็นมงคลนะความงามในที่นี้ได้แก่งามทั้งสามงามในเบื้องต้นงามในประโยชน์โลกนี้งามในศีลงามในธรรมกลางงามในประโยชน์โลกหน้าและงามในสมาธิงามในที่สุดงามในประโยชน์อย่างยิ่งและงามในปัญญานั่นแหละมงคลเมื่อจะเลยเกิดความย่อๆแล้วได้ความดังนี้มงคลไปบอกความดีความเจริญคือเจริญด้วยสิริเจริญด้วยบุญเจริญด้วยปัญญามงคลแปลว่าเครื่องถึงความบริสุทธิ์ของสัตว์ทั้งหลายได้แก่ศีลสมาธิปัญญามงคลแปลว่าตัดเปลวฟันผู้ฆ่าสัตว์ทั้งหลายตัดฟันผู้พาสัตว์ไปอบายและแปลว่าตัดบาปตัดอกุศลมงคลแปลว่างามได้เกิดประกอบด้วยของงามสามประการงามในเบื้องต้นงามในที่กลางงามในที่สุดนั่นคำว่ามงคลมีความหมายอย่างนี้ที่นี่เมื่อหมายอย่างนี้จะหมายดีทั้งนั้นเมื่อหมายดีทั้งนั้นเราทำอย่างไรเนาะจึงจะมีมงคลชีวิตติดตัวของเราไปทุกขนทุกแห่งทุกฝีก้าวเราก็ต้องสร้างความดีที่เราจะสร้างนั้นในคราวก่อนแสดงมาแล้ว3ข้ออาชีวนาจะพาลนังบัณฑิตานันจะชื่อวนาปูชจะปูชนียนังเอตัมมังคลมุตตมังไม่คบคนพาลคบหาบัณฑิตที่ควรบูชาตั้งจิตบูชาจิต3อย่างนี้มงคลหนักหนาภาพเสถิวาจงจำใส่ใจจบไปแล้วเป็นมงคลชีวิตทั้งนั้นมงคลชีวิตติดไว้ที่ฟ้าอันวันละคาวัฒนาจำเริญจบไปแล้วแต่วันนี้เทศต่อเป็นกันที่2นะกันที่2วันนี้ว่าถึงเรื่องอยู่ในประเทศอันสมควรปฏิโรประเทศวาโสจะบุเพจกตปุญญาตานั่นแหละการอยู่ในประเทศอันสมควรนี้ก็เป็นมงคลชีวิตอย่างหนึ่งทีนี้ประเทศอันสมควรน่ะคือประเทศอย่างไรก็ทำความเข้าใจซะก่อนประเทศที่มีบุญกิริยาวัตถุ3บุญกิริยาวัตถุ10นี่ก็เป็นประเทศอันสมควรหรือประเทศที่มีพุทธบริษัทอยู่เช่นอย่างประเทศไทยนี่ก็ถือว่าเป็นปฏิรูปประเทศเป็นประเทศอันเหมาะเป็นประเทศอันสมควรเพราะเหตุไรเพราะมีบริษัท4ภิกษุแม้ภิกษุณีไม่มีอุบาสิกามีเยอะแล้วจะมีบุญกิริยาวัตถุ3นี่อย่างหนึ่งมีพุทธบริษัทภิกษุสามเณรอุบาสิกามีพร้อมจะเป็นปฏิรูปประเทศอันสมควรได้เยอะ2มีบุญกิริยาวัตถุ3บุญกิริยาวัตถุ10ทานกุศลเราก็ทำได้ศีลกุศลเราก็รักษาได้ภาวนากุศลเราก็เจริญได้บุญกิริยาวัตถุ3มีพร้อมอยู่ในประเทศไทยทำได้ทั้งนั้นบุญกิริยาวัตถุ10ก็มีนั้นจริงชื่อว่าประเทศไทยเป็นประเทศอันสมควรแล้วเป็นปฏิรูปประเทศเหมาะแล้วผู้เกิดในประเทศไทยผู้อยู่ในประเทศไทยชื่อว่าอยู่ในปฏิรูปประเทศ
นอกจากนี้มีนวังคสัตถุศาสตร์คือคำสั่งสอนของพระศาสดามีองค์9ก็เป็นปฏิรูปประเทศสุตตะขยะวยากรณะคาถาอุทานิติวุตกะชาดกชาตกะอโภกธรรมเวทนะนี่เรียกว่าคำสอนมีองค์9คำสอนมีองค์9มีอยู่ในประเทศไทยก็อยู่ในพระไตรปิฎกครบบริบูรณ์แล้วได้แก่พระสูตรต่างๆเป็นรัตนสูตรมงคลสูตรหรือได้แก่พระสูตรที่เจือปนด้วยคาถาบาลีธรรมดาเช่นอย่างเอวเมสุตังเอกังโสยังภาควาสวัตถิยังเวรติเจเตนะถะบิเนสอาราเมอัฏฐปลังเอตโตจะสัทธาคือใจความว่าข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ว่าสมัยหนึ่งสมเด็จพระภูมิภาคเจ้าประทับอยู่ที่เชตวันเมืองสาวัตถีอารามของท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐีไปตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมาแล้วตรัสว่าภิกษุทั้งหลายวาจาสุภาษิตนั้นประกอบด้วยองค์4คือสุภาษิตัญเจวะภาสติกล่าวแต่วาจาดีๆธรรมัญเยวะภาสติกล่าวแต่วาจาที่เป็นธรรมปิยัญเยวะภาสติกล่าวแต่วาจาที่รักสัจจัญเยวะภาสติกล่าวแต่วาจาที่จริงลำดับนั้นสมเด็จพระบรมศาสดาจึงได้ตรัสคำเป็นพระคาถาต่อไปที่ใจความว่าสัจวโรธกล่าววาจาสุภาษิตว่าเป็นยอดคือเป็นวาจาที่สูงสุดบุคคลพึงกล่าวแต่คำที่เป็นธรรมะไม่พึงกล่าวคำที่ไม่เป็นธรรมะบุคคลพึงกล่าวแต่วาจาเป็นที่รักไม่พึงกล่าววาจาไม่เป็นที่รักบุคคลพึงกล่าวคำสัตย์ไม่พึงกล่าวคำเลาะและวาจาประกอบด้วยองค์4อย่างนี้เป็นวาจาสุภาษิตไม่เป็นวาจาพุทธศิษย์เป็นวาจาไม่มีโทษเป็นวาจาไม่ควรติเตียนของนักปราชญ์นี่อย่างนี้ท่านเรียกว่าคาถาเรียกว่าไคยะนี่คำสอนมีองค์9มีอยู่ในพระไตรปิฎกมีอยู่ในประเทศไทยเพราะฉะนั้นประเทศไทยเนี่ยบนกิริยาวัตถุ3ก็มีบริษัท4ก็มีคำสอนมีองค์9ก็มีจึงชื่อว่าเป็นประเทศอันสมควรแท้เรียกว่าปฏิรูปประเทศการที่เราท่านทั้งหลายอยู่ในปฏิรูปประเทศนี้ก็ถือว่าเป็นบุญถือว่าเป็นบุญกุศลที่เราได้สั่งสมอบรมมาแต่พบก่อนชาติก่อนมีอย่างหนึ่งทีนี้ประเทศอันสมควรนั้นไม่ใช่ว่าโดยหลักธรรมะแล้วมี2ประเทศอันสมควรภายนอกประเทศอันสมควรภายในประเทศอันสมควรภายนอกได้แก่ประเทศที่สมบูรณ์แบบหรือประกอบด้วยลักษณะ3ประการดังที่กล่าวมาแล้วมีบริจีวัตถุ3มีพุทธบริษัทมีคำสอนมีองค์9ประเทศอันสมควรภายในนั้นได้เกิดกลางกายกับใจของแต่ละบุคคลนี้แหละเพราะอะไรโยมเพราะว่าเราทุกคนเป็นมนุษย์นี่สมควรไหมเป็นมนุษย์นี่สมควรแล้วจะเอาอะไรก็เอาได้โยมอยากจะได้อะไรอยากจะไปไหนทางเดินของเรามันผ่านมาแล้ว3เส้นนะทางเป็นนรกเราก็ผ่านมาแล้วทางไปเปรตอสุรกายเราก็ผ่านมาแล้วทางไปเป็นสัตว์ดิเรกชันเราก็ผ่านมาแล้วเดี๋ยวนี้เราอยู่มนุษย์นี่ทางไปมนุษย์เราเดินทางมาเป็นมนุษย์เป็นผู้มีใจสูงเรามาเพราะบุญนะโยมนะไม่ใช่มาเพราะบาปเลยมาเพราะบุญแท้ๆอันคนเราเกิดมาในโลกนับว่าโชคดีเท่าปูเข้าคนเพราะบุญเก่าทำไว้ได้เป็นทุนบุญจึงหนุนให้กำเนิดเกิดเป็นคนเห็นไหมเราเกิดเป็นคนเพราะบุญแท้ๆแต่ถ้าเกิดไม่ได้ขี้เกียจมันก็อยู่ดีไม่ได้นะเราจะนอนอืดนอนตื่นสายนอนบิดขี้เกียจไม่ขยันบุญมันก็หมดได้นะโยมนะโบราณถ้าว่านอนนานงานน้อยใช้บ่อยเงินหมดเงินมีหน้าสดเงินหมดหน้าแห้งนะถ้าว่าเงินหมดก็หน้าแห้งเพราะเราขี้เกียจถือว่ามีบุญไม่ทำก็ไม่ได้มีบุญก็ต้องหาขี้เกียจมันก็เป็นแมลงวันขยันเป็นแมลงพึ่งเห็นไหมแมลงวันนี่หน้าทุเรียนไปตอมทุเรียนก็ดีเท่านั้นแต่แล้วขี้เกียจมันก็เป็นแมลงวันขยันมันเป็นแมลงพึ่งใครก็ชอบเพราะฉะนั้นไม่ได้คนที่ได้ถอยจากอัคทานเพราะเกียจค้านเขาคิดไม่คิดหาไม่ฝึกหัดดัดแปลงแต่งปัญญาขาดวิชาขาดทรัพย์อับทั้งมิตรนี่ถ้าขี้เกียจไม่ได้นะบุญมันหมดครองกันข้ามที่สูงจากอัคทานประทานชื่อเพราะเหตุถือความขยันมั่นในจิตด้วยจากทางสร้างตนและค้นคิดจนรวยสัพมิตรวิชาสง่าพร้อมต้องขยันนะ
อยู่ในประเทศอันสมควรแล้วถ้าประมาทก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นประเทศอันสมควรภายในก็คือร่างกายของเรานี้แหละว่าโดยสภาวะแต่เราอาศัยร่างกายนี้ขยันหาขยันเก็บรักษาพบคนดีรู้ประประหยัดแล้วก็เจริญรุ่งเรืองได้เป็นมงคลแก่ตัวของเราทุกคนทุกแห่งอยู่ที่ไหนก็เป็นมงคลอยู่บ้านอยู่วัดอยู่ที่ไหนดูทั้งนั้นถ้าเรามีมงคลติดตัวของเราอย่างนี้นะนี่มงคลภายในอาตมาว่าประเทศอันสมควรภายในคือกายของคนแต่ละคนนี้แหละประเทศอันสมควรภายนอกเราทราบแล้วเราดูแล้วคือประเทศไทยนี่แหละทีนี้ประเทศไทยอยู่มันก็อาศัยคนอยู่มันยังมีประเทศอันสมควรภายในคือกายกับใจของเราตัวของเรานี้ทำอย่างไรจึงจะเจริญรุ่งเรืองจึงจะมีมงคลติดตัวถ้าอยู่ครองบ้านครองเรือนอยากจะมีมงคลติดตัวพระพุทธเจ้าท่านเทศสอนไว้แล้วว่าเราอยากจะมีมงคลคือความดีติดตัวหนึ่งมีอาหารอุดมสมบูรณ์ไม่อดไม่อยากไม่ทุกข์ไม่ยากคนมีอย่างนี้ก็ถือว่ามีมงคลติดตัวแล้วสองมีเครื่องนุ่งห่มเสื้อผ้าสมบูรณ์ดีไม่ขัดตกบกพร่องนี่ก็เป็นมงคลแล้วเขาเรียกว่ามีบุญแล้วมีสิริแล้วมีปัญญาแล้วสามมีบ้านอยู่เป็นสัดเป็นส่วนเป็นสุขภาพลักษณะนี่ก็เป็นมงคลเป็นบุญแล้วสี่มีแพทย์มีหมอมียาแก้ไขเจ็บไข้ได้ป่วยเรียกมาไล่ก็ได้พร้อมเสมอนี่เรียกว่าเป็นมงคลแล้วนะทีนี้มงคลเหล่านี้จะเกิดได้ทำยังไงพระพุทธเจ้าแสดงว่าหนึ่งขยันหาอย่าขี้เกียจสองขยันเก็บรักษาอย่าสุรุ่ยสุร่ายสามคบคนดีอย่าไปคบคนชั่วเว้นหมาให้ห่างศอกเว้นรอกให้ห่างวาเว้นพลาให้ใครทั้งแสนด้วยเคยเทศมาแล้วกันก่อนโน้นนี่คบคนดีมีสีเจโตคบคนชั่วพระโตวิบัติไม่ดีเลยแล้วสมัครชีวิตตาเลี้ยงชีวิตตามสมควรแก่กำลังทรัพย์ที่หามาได้ไม่เปิดเครื่องนักไม่ฟุ้งไฟนะเอาแต่พอเหมาะพอควรเรียกว่ามีเกินใช้ไม่ใช่ใช้เกินมีแต่ถ้าคนท่านใช้เกินมีเราไม่รวยหรอกโยมอาตมาเคยเห็นโยมคนหนึ่งนิมนต์ไปฉันเพลที่บ้านบอกว่ามีโรงแรมมาจากเมืองจีนมีโรงแรม500 ห้องแล้วก็สร้างใหม่120 ห้องถามว่าโยมมาจากเมืองจีนอายุเท่าไร10 ขวบมีเงินติดตัวมา10 บาทเมื่อมาขยันประกอบอาชีพขยันหาเข้าอุทานสมถะถึงพร้อมเลยคอมมันเข้าอารักขาสมถะถึงพร้อมเลยการรักษาสมาชีวิตากัลยาณมิตรตาคบคนดีไม่คบคนชั่วคบใจดีไม่คบใจชั่วโยมก็สามารถตั้งเนื้อตั้งตัวได้จนกระทั่งเป็นที่พึ่งของลูกของหลานมั่งคั่งสมบูรณ์นี้ก็เพราะความขยันเพราะมีมงคลชีวิตติดตัวของโยมเหล้าก็ไม่ดื่มบุหรี่ก็ไม่สูบขยันหาซะขยันเก็บรักษาซะคบคนดีไม่คบคนกินเหล้ามุสลาคนเล่นการพนันคนติดสุรามาเราก็สามารถตั้งตัวได้โยมบอกว่าท่านเจ้าคุณประเทศไทยนี่ไม่อดไม่อยากหรอกข้อสำคัญอย่าเที่ยวอย่าเล่นอย่าสูบบุหรี่อย่าเล่นการพนันอย่าดื่มสุราไม่นะผมตั้งแต่เกิดมาผมไม่เคยสูบบุหรี่แล้วก็ไม่เคยดื่มเหล้าเลยเนี่ยดูสิอย่างนี้สิโยมเรียกว่าปฏิรูปประเทศแท้ๆต้องเป็นอย่างนี้เมื่อเราอยู่ในปฏิรูปประเทศคือร่างกายของเราดีแล้วจะเอาอะไรก็ได้เราอยากจะสร้างทางไปมนุษย์ก็ได้อยากจะสร้างทางไปสวรรค์ก็ได้อยากจะสร้างทางไปพรหมโลกก็ได้จะสร้างทางไปนิพพานก็ได้เพราะฉะนั้นปฏิรูปประเทศแท้ๆก็คือตัวของเรานี้แหละเป็นแก้วสารพัดนึกสามารถจะดำเนินชีวิตไปทางไหนก็ไปได้การอยู่ในประเทศอันสมควรจะได้มงคลก็หนึ่งเราต้องบำเพ็ญบุญกิริยาวัตถุ3และบุญกิริยาวัตถุ10 3เราได้2เราต้องรู้ธรรมะคือปริยัติปฏิบัติปฏิเวท3เราก็ได้อนุตตริยะในการเห็นอย่างประเสริฐในการฟังอย่างประเสริฐในลาภอย่างประเสริฐในสิกขาอย่างประเสริฐในปฏิบัติอุปถาพระรัตนตรัยอย่างประเสริฐในการระลึกถึงพระรัตนตรัยอย่างประเสริฐนี่อานิสงส์นะดูในประเทศอันสมควรมันเป็นมงคลอย่างนี้โยมหนึ่งได้บำเพ็ญบุญจาวัตถุ3เราถึงฤดูทอดกฐินเราก็ได้ให้ทานเราได้รักษาศีลได้ฟังธรรมะแม้จะไม่ใช่ถึงฤดูก็ตามเช่นขณะนี้ขณะ5ญาติโยมพากันหลั่งไหลมาเจริญกรรมฐาน
ถือศีล8ก็มีบวชเป็นชีก็มีบวชแก้บนก็มีบวชเป็นพระก็มีก็ได้ให้ทานพ่อแม่ก็ได้ทำทานได้มารักษาศีลลูกก็ได้เจริญรักษาศีลไหว้พระสวดมนต์เจริญกรรมฐานนี่แหละคืออยู่ในประเทศอันสมควรก็ได้มงคลชีวิตเป็นอย่างนี้นอกจากนี้เมื่อปฏิบัติก็ได้รู้สัจธรรมสามรู้ปริยัติรู้ปฏิบัติรู้ปฏิบัตินี่ก็เป็นมงคลอีกแล้วนอกจากนั้นได้อนุตตรย6ได้เห็นพระสงฆ์องค์เจ้าเห็นมาวัดพระธาตุพระสงฆ์องค์เจ้ามีจำนวนมากเป็นทัศนานุตยะวัดไหนก็ตามเห็นก็เป็นทัศนานุตยะมาก็ได้ฟังเทศน์ฟังธรรมวันพระฟังเทศน์วันอาทิตย์ฟังเทศน์เป็นสวนานุตยะการทำอย่างประเสริฐสารได้เกิดศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใสแต่ได้ลาภอย่างประเสริฐที่เราได้ศึกษาเราเรียนธรรมวินัยก็เป็นการศึกษาอย่างประเสริฐถ้าเราได้ถวายข้าปัตตาหารข้าน้ำข้าไฟอุปถากพระสงฆ์องค์เจ้าผู้ปฏิบัติธรรมะก็ชื่อว่าได้อุปถากพระรัตนตรัยอย่างประเสริฐเราได้ระลึกถึงกลับไปถึงบ้านถึงช่องระลึกถึงบุญของตนคนนั้นก็ประเสริฐแต่บางทีจิตใจต้องดีนะโยมนะบางคนพอไปเกิดอะไรเข้ามานิดหน่อยเกิดจิตใจไม่ดีไปดูถูกพระสงฆ์องค์เจ้าเข้ามาบางทีอันตรายนะนี่เคยมีบางคนเดียวนี้ก็ยังมีอยู่ไปดูถูกพระสงฆ์องค์เจ้าข่าวว่าพระสงฆ์ไม่ดีอย่างนี้ตัววิบัติก็มีนะแต่เดี๋ยวถูกผ่าท้องก็มีแต่เดี๋ยวถูกเขาโกงเงินโกงทองก็มีเพราะนั้นจิตต้องรักษาให้มากจะทำบุญทำกุศลอย่าไปกินแหนงแข็งใจจะไปนึกอะไรให้ผิดปกติไปนะบางทีบาปมันให้ผลเราได้อันนี้เตือนไว้ซะก่อนนอกจากนี้อยู่ในประเทศอันสมควรก็เป็นผู้ไม่ประมาทเพราะได้บำเพ็ญธรรมะตามคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ที่พึ่งอันสูงคือที่พึ่งทางใจชื่อว่าได้เดินทางสายกลางและชื่อว่าได้อริยทรัพย์7ประการตัวอย่างผู้ที่อยู่ในประเทศอันสมควรมันเป็นมงคลชีวิตอย่างไรชาวประมงคนหนึ่งเขาชื่ออริยะอาศัยอยู่ในกรุงสาวัตถีวันหนึ่งเขากำลังเอาเบ็ดตกปลาเห็นพระศาสดาเสด็จมาเที่ยวบิณฑบาตในบ้านใกล้ประตูด้านเหนือแห่งกรุงสาวัตถีมีภิกษุสงฆ์แวดล้อมเป็นบริวารจึงได้วางคันเบ็ดยืนอยู่พระศาสดาประทับยืนใกล้เขาแล้วตรัสถามพระสาวกมีพระสารีบุตรเป็นต้นว่าท่านชื่อไรพระสาวกเหล่านั้นก็ได้ทูลนามของตนเองตามลำดับประคับพระองค์ชื่อสารีบุตรข้าพระองค์ชื่อโมคคัลลานะเป็นต้นพระศาสดาก็ตรัสถามชาวพงศ์อุบาสกท่านชื่ออะไรเขาตอบว่าข้าพระองค์ชื่ออริยะพระเจ้าข้าลำดับนั้นพระศาสดาจึงตรัสว่าอุบาสกผู้ทำปาณาติบาตขึ้นท่านหาชื่อว่าอริยะไม่ส่วนพระอริยะทั้งหลายตั้งอยู่ในความไม่เบียดเบียนสัตว์และตัดพระธรรมเทศนาต่อไปว่านะเอนะอรโยโหติเยนะปานานิหิงสติอหิงสาสัพพปานานังอริโยติปวัจติบุคคลจะได้เกิดเป็นอริยะด้วยเหตุเบียดเบียนสัตว์หาไม่ได้เราเรียกบุคคลว่าเป็นอริยะเพราะเหตุที่ไม่เบียดเบียนสัตว์ทั้งหลายดังนี้นายชาวประมงได้ฟังธรรมะเจริญวิปัสสนาตามได้สำเร็จเป็นพระโสดาบันเลิกจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตได้เรื่องนี้จะเชื่อเห็นว่านายพรานเบ็ดคือชาวประมงนี้ได้พบพระพุทธเจ้าและเหล่าพระสาวกจนได้เข้ากรรมฐานผ่านวิปัสสนาญาณ16ไปดีแล้วก็เพราะอยู่ในประเทศอันสมควรดังนั้นการอยู่ในประเทศอันสมควรจึงเชื่อเป็นมงคลอันสูงสุดประการหนึ่งแม้ในยุคปัจจุบันนี้ก็มีบางคนลูกวิ่งตามผู้ชายพ่อคิดจะฆ่าลูกแต่คันมาพบสำนักกรรมฐานเข้าฟังธรรมะไปก็เกิดจิตใจเลื่อมใสเลยเจริญวิปัสสนากรรมฐานเรานี่พบธรรมะเข้าก็เลยหายโกรธเคืองลูกก็เลยอุปถากพ่อจนกระทั่งพ่อตายทำให้สมเกียรติของพ่อนี้ก็เพราะอยู่ในประเทศอันสมควรอีกคนหนึ่งถูกเขาไล่ที่เตรียมที่จะเผาสำเพ็งให้เลือดเปลี่ยนน้ำมันเบนซินไป2 ลิตรแต่ว่าเดินผ่านมาวัดมหาธาตุมาเห็นเขานั่งกรรมฐานก็เลยมาปฏิบัติกรรมฐานจึงสารภาพผิดว่าผมเกือบจะเสียคนแล้วถ้าผมไม่ได้มาปฏิบัติธรรมะผมต้องเป็น
อาชญากรคือจะต้องเผาสำเพ็งให้เรียบเลยเพราะถูกไล่ที่ตรงนั้นนี่ก็เพราะอยู่ในประเทศอันสมควรได้มาพบธรรมะเข้าก็หายและอีกคนหนึ่งเป็นเสือคนนี่แหละเราก็เรียกว่าเสือโฮมอยู่จังหวัดปราจีนฆ่าคนตายตั้งแต่คิด3 ขวบเด็กเกิดหมดเกือบ31 ศพไม่เคยเชื่อนรกสวรรค์เลยแต่เขาได้เจริญกรรมฐานในคุกขวางเขาสารภาพผิดว่าโอ้เขาเนี่ยผิดมากแล้วบัดนี้เขาขอกลับเนื้อกลับตัวจะไม่ทำเพื่ออีกแล้วขอบวชจนตายเลยเขาก็ออกจากคุกตารางไปบวชถวายชีวิตในศาสนาเลยนี่อย่างนี้เขากลับตัวได้เรียกว่าอยู่ในประเทศอันสมควรคือประเทศไทยนี่แหละประเทศที่มีพุทธศาสนาเนี่ยเมื่อคนเข้าถึงธรรมะปฏิบัติธรรมะก็ได้รับความสุขตรงนี้แม้ในต่างประเทศเหมือนกันอาตมาไปอยู่ประเทศอังกฤษมีคนหนึ่งน้องชายโกงที่จะฆ่าน้องเตรียมปืนไว้ครับอาตมาให้มาเข้าวัดฐาน27 วันเขายกมือท่วมหัวว่าทำไมได้ท่านผมเป็นอักษรแน่ครับผมจะต้องฆ่าน้องผมเพราะน้องผมโกงเงินของผมแบบนี้ผมเชื่อว่าเพราะชาติก่อนผมโกงน้องผมชาตินี้น้องจึงโกงผมให้อโหสิผมไม่ทำอะไรนี่แต่ถ้าไม่พบธรรมะเขาก็จะฆ่าน้องชายของเขาตายได้โดยปืนของเขานี่แหละคืออยู่ในประเทศอันสมควรก็ถือว่าเป็นมงคลชีวิตได้อันนี้ยกตัวอย่างทั้งอดีตและในปัจจุบันในปัจจุบันก็ยังมีอีกมากอยู่ในประเทศอันสมควรเป็นคนมีคนหนึ่งเป็นนายทหารชั้นผู้ใหญ่อย่างนี้ก็เป็นนายพลแล้วคือท่านคุยกับอาตมาว่าแต่ก่อนท่านไม่เชื่อพระท่านให้ศีลว่าศีเลนะโภคสัมปทาคนในดวงสมบูรณ์ด้วยโภคะเพราะศีลมันเป็นไปไม่ได้จะมาสังศีลมันจะรวยจะสมบูรณ์ได้อย่างไรไม่เชื่อเลยว่างั้นพูดอย่างตรงๆอย่างนี้แหละบอกว่าได้เงินเดือนมาเท่าไรก็ไปกินเหล้ามุสลาเที่ยวตีหาคนสุขในปัจจุบันนี้ไม่เชื่อเลยว่านรกสวรรค์มรรคนิพพานมันเป็นไปไม่ได้แต่ว่าขั้นต่อมาขนาดเป็นข้าราชการผู้ใหญ่แล้วไอ้เงินเดือนที่เก็บไว้มันก็ไม่เหลือหลายอยู่แต่บ้านหลวงแล้วก็มีเงินอยู่ในธนาคาร 2,000 บาทถ้าเกษียณอายุจะไปอยู่ที่ไหนบ้านก็ไม่มีแผ่นดินก็ไม่มีเท่าไปพุทธาก็มีแต่มาพระไปสอนธรรมะธรรมโมบ่อยๆพูดบ่อยๆคุยกันบ่อยๆเข้าแฟนก็มาพบอาตมาท่านเจ้าคุณสามีดิฉันนี่ดีถ้าเกิดจากขันดิงไรโยมแต่เงินเดือนมาเอาไปให้แม่หมดไปหายากไม่ใช่อย่างนั้นเป็นไงเอาไปให้แม่โขมหมดตรงนั้นอาตมาก็ชักสงสัยเหมือนกันเมื่อแรกนี่แหละตามานี่คิดอย่างไรไม่ทราบเราจะต้องเชื่อพระโดยที่จริงแล้วไม่จริงไม่เชื่อมานานแล้วเลิกดื่มเหล้ามุสลาเลิกเที่ยวเลิกเตะเอาละที่นี่เข้าวัดถือศีล 5เป็นนิดทดลองโดยที่จะจริงไหมคนนี้สอบตนอยู่ทดลองถือศีล 5มา5 ปีมีเงินฝากธนาคาร 200,000 บาทเลยเขาประกาศขายที่ซื้อที่ได้แล้วมีบ้านเป็นส่วนตัวที่มนอาตมาไปเจอบ้านไปขึ้นบ้านบอกกันจะโค้ดตัวนี้ผมสบายแล้วรถก็มีบ้านก็มีห้องแต่ดินพวกก็มีนี่เวลาระเบิดปรมาณูมาจะพาแฟนลงไปอยู่ใต้ดินเนอะนี่เล่าให้ฟังเลยไม่นานมานี้ก็ยังเอาของมาถวายอยู่นี่แหละญาติโยมผู้ใจบุญทั้งหลายมงคลชีวิตของคนก็คือการสร้างความดีแค่รักษาศีล 5ก็สามารถที่จะปฏิวัติชีวิตของเราให้มีความสุขได้บ้านไม่มีก็มีเป็นของส่วนตัวนี่ก็เพราะจิตหอมหลบลึกไว้ไม่เอาไปให้แม่โขงไม่เอาไปเที่ยวกลางคืนไม่เอาไปเล่นการพนันคอยเก็บไว้ตามมีตามเกิดมันก็มีความสุขได้ก็สบายได้เดี๋ยวนี้บอกว่าผมไม่ต้องเกษียณอายุแล้วเกษียณเองเลยก็ได้สบายแล้วแม่ดูสินี่แหละท่านทั้งหลายจะมาแสดงถึงเรื่องมงคลชีวิตให้ท่านทั้งหลายฟังแล้วก็ขอยกตัวอย่างต่อไปอีกนั่นอดีตก็มีปัจจุบันก็มีเราจะได้เห็นชัดๆว่าเป็นมงคลชีวิตอย่างไรการอยู่ในประเทศอันสมควรนะเอาในอดีตไปฟังดูพระอานนท์นี่แหละได้เห็นพระพุทธเจ้าทั้งเวลาเช้าเวลาเย็นได้สดับพระดำรัสของพระพุทธเจ้าเนืองได้ศรัทธาในพระพุทธเจ้าได้ศึกษาสิกขา3ในศาสนาของพระพุทธเจ้าได้ปฏิบัติอุปถากพระพุทธเจ้าเนือง
ได้เจริญวิปัสสนาจนเป็นพระโสดาบันเป็นพระสกิทาคามีเป็นพระอนาคามีและสุดท้ายได้เป็นพระอรหันต์การอยู่ในประเทศอันสมควรจึงจัดให้เป็นมงคลอันสูงสุดประการหนึ่งเรื่องพระวักกะลิพราหมณ์คนหนึ่งชื่อวักกะลิอาศัยอยู่ในกรุงสาวัตถีวันหนึ่งได้เห็นพระศาสดาเสด็จเที่ยวไปเพื่อบิณฑบาตในเมืองสาวัตถีไม่อินด้วยการดูพระรูปของพระศาสดาจนถึงเกิดศรัทธาแก่กล้าสละเพศคฤหัสถ์ออกบวชผลสุดท้ายได้เจริญวิปัสสนากรรมฐานจนได้บรรลุมรรคผลนิพพานเป็นพระอรหันต์ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะท่านได้อยู่ในประเทศอันสมควรดังนั้นการอยู่ในประเทศอันสมควรจึงเป็นมงคลอันสูงสุดประการหนึ่งเรื่องสุนัขได้เห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าได้ติดตามท่านไปบ่อยๆได้มีความเลื่อมใสในท่านตายแล้วได้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เรื่องกบเกิดฟังธรรมของพระพุทธองค์ตายแล้วได้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์คือมันดูกะเทพบุตรภายหลังได้ฟังธรรมเจริญวิปัสสนาจนได้เป็นพระโสดาบันเรื่องนกเขาน้อมหัวกลางปีกต่อพระองค์พร้อมทั้งพระสาวกที่เชิงภูเขาตายแล้วได้ไปเกิดในสวรรค์ชื่ออุรุกะเทพบุตรเรื่องข้างคาว500 ตัวได้ฟังพระอภิธรรมตายแล้วได้ไปเกิดในสวรรค์ต่อมาจุติจากสวรรค์มาเกิดเป็นคนได้ออกบวชเจริญวิปัสสนาจนได้เป็นพระอรหันต์ทั้ง500รูปเรื่องงูเหลือมได้ฟังพระสวดอายตนะคาถาตายแล้วได้มาเกิดเป็นคนได้ออกบวชเจริญวิปัสสนาจนได้เป็นพระอรหันต์เรื่องทั้งหลายเหล่านี้ก็ชี้ให้เห็นได้ดังเด่นชัดแล้วว่าได้ผลคือได้ผลได้อานิสงส์เช่นนั้นก็เพราะอยู่ในประเทศอันสมควรเป็นต้นเหตุดังนั้นการอยู่ในประเทศอันสมควรจึงเป็นมงคลอันสูงสุดประการนั้นท่านสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลายอันนี้ว่าถึงเรื่องมงคลชีวิตเราท่านทั้งหลายเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วจะทำยังไงหนอจึงจะมีมงคลชีวิตติดตัวของเราไปทุกคนทุกแห่งเราก็ต้องอาศัยพระธรรมของพระพุทธเจ้าอาศัยบุญอาศัยกุศลบุญกุศลเหล่านี้หมดได้นะถ้าเราไม่สร้างต่อเราจะไม่ว่าเรามีบุญแล้วเราไม่สร้างต่อไม่ได้บุญหมดได้นะญาติโยมเอ๋ยเราลองสังเกตดูนะเวลาเราเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยนั่นแหละบุญบาปเขาจะให้ผลแล้วบุญเขาจะหมดมันค่อยหมดไปบาปก็เกิดขึ้นมาเราก็อย่าประมาทท่านกล่าวไว้ว่าเราเกิดมานี้เราไม่ทราบว่าเราทำบาปอะไรไว้ในชาติก่อนโน้นถ้าเราประมาทไม่ทำบุญซะมันก็อาจจะบาปที่ตามมาจะให้ผลในช่วงนั้นเพราะเขาได้โอกาสแล้วเราหยุดทำความดีซะมันก็ให้โอกาสได้ถ้าเราทำติดกันอยู่ไหว้พระสวดมนต์คนหลับคนนอนทุกวันเขาให้ไม่ได้มันเหมือนหมาไล่เนื้อถ้าไม่ทันมันกัดไม่ได้ถ้าว่าอย่างนั้นนะมีในบาลีท่านอธิบายถึงเรื่องกรรมให้ผลไว้เหมือนอย่างนั้นถ้าหากยังไงก็ตามเราก็ควรจะได้ทำบุญทำกุศลไว้ทุกวันบุญกุศลนี้ทำไม่ยากหรอกทำไมจึงว่าทำไม่ยากลองนึกดูนะโยมจะไปดูหนังเนี่ยโยมจะต้องเตรียมเนื้อเตรียมตัวแต่งเนื้อแต่งตัวรีบทานข้าวทานปลาอาหารเป็นแล้วต้องใส่ถุงน่องรองเท้าจะต้องเตรียมขึ้นรถขึ้นลาเป็นแล้วต้องไปเตรียมสถานที่ที่จะดูหนังซื้อตั๋วหรือจองที่นั่งของโยมไว้บางทีจองบัตรล่วงหน้าดูละครดูอะไรต่างๆได้ยินโยมเขาว่าต้องจองบัตรล่วงหน้าตรงนี้นี่คือลำบากไหมฝนตกก็ต้องไปแดดออกก็เหนื่อยก็นั่งทนอยู่นั่นแหละเราไม่สูบบุหรี่เขาสูบบุหรี่เหม็นขี้บุหรี่เหมือนคนบุหรี่ก็ต้องทนลมอยู่นั่นแหละมันลำบากอยู่นะโยมนะแต่ถ้านั่งกรรมฐานนี่ไหว้พระสวดมนต์ไม่ต้องอะไรเลยดูที่บ้านนั่นแหละทานข้าวอาหารเสร็จจุดธูปเทียนบูชาพระไหว้พระสวดมนต์นี่นาสักการะนะพุทธังอภิปูชยามินี่นาสักการะนะธัมมังอภิปูชยามินี่นาสักการะนะสังฆังอภิปูชยามิอะระหังสัมมาสัมพุทโธวาพุทธังวันตังอภิวาทมิเพราะว่าแล้วนะโมพุทธังเทติธรรมจติอิติปิโสสักขะวาคาโตสุปฏิปันโนกราบเสร็จแล้วก็นั่งกรรมฐานเดี๋ยวมันไม่ยากนะไม่ต้องเสียเงินเสียทองด้วยแต่จะบุญมันได้นะโยมนะนี่สิเราให้ประมาทนี่แหละมงคลชีวิตมันเกิดได้ง่ายๆถ้าเราเข้าใจนะไม่ยากหรอกถ้าเราไม่เข้าใจมันยากมันเกิดไม่อยากเอาไม่อยากทำก็ต้องอ้างเล็กก็ต้องแก้ตัวฉันไม่มีเวลาบ้างฉันไม่ว่างบ้างโดยมากเป็นอย่างนี้นะโยมนะ
น่าคิดนะญาติโยมอาตมาก็เกิดมาอายุตั้ง60-70เข้ามาแล้วยังไม่เคยมีใครเลยท่านเจ้าคุณดิฉันสร้างแล้วเกินสบายแล้วเกินจะทำให้เด็กเคยได้ยินเลยใครมาก็ดิฉันยุ่งกับผมยุ่งไม่ว่างไม่มีเวลาต้องวางนะญาติโยมวางแล้วก็ว่างไม่วางหรอกลองนึกดูกันละกันวันหนึ่ง24 ชั่วโมงนะโยมขยันทำงานอาตมาถามดูแล้วคนที่ทำงานจริงๆก็10 ชั่วโมงพอแล้วโยมพออยู่พอกินนะไม่อดไม่อยากหรอกเห็นโยมวันหนึ่งอาตมาถามโยมทำงานวันหนึ่งกี่ชั่วโมงถึง10 ชั่วโมงไหมยังมากไปถึง10 ชั่วโมงเท่านั้นแหละแต่โดยมากก็ไม่ใช่ถึง7-8 ชั่วโมงอย่างนั้นบ้านใหญ่โตเสร็จแล้วนอนล่ะนอนก็6 ชั่วโมง7 ชั่วโมงไม่ถึง8 ชั่วโมงหรอกอาตมาให้8 ชั่วโมงนะทำงานขยันที่สุด10 ชั่วโมงฝรั่งก็ให้8เราเอา10คนไทยขยันหน่อยนอนอย่างมากที่สุดที่เช้าที่สุด8 ชั่วโมงเป็น18 ชั่วโมงหรืออีก6 ชั่วโมงนะญาติโยมเอาไปทำอะไรคุยกับพ่อกับแม่กับคนกับแฟนกับลูกกับหลานดูข่าวสารการเมืองโทรทัศน์บ้างอ่านหนังสือสะพิมพ์บ้างเอาไปจะ5 ชั่วโมงให้สบายนะโยมนะมากอยู่นะนอนแช่8ทำงานเสร็จทานข้าวประหารคุยกับพ่อกับแม่กับพี่กับน้องกับพงกับแฟนเอาจะ5 ชั่วโมงเหลืออีก1 ชั่วโมงมีครบ24 1 ชั่วโมงนี้ก็แบ่งไปเล่นต้นรถต้นน้ำต้นไม้บอนไซหรืออะไรก็แล้วแต่งานอดิเรกต่างๆก็แล้วแต่ใครจะเอาไปทำอะไรแต่อีก30 นาทีที่เหลือควรจะเป็นตัวของเรานะไหว้พระสวดมนต์นึกถึงบุญกุศลที่ตนได้ทำไว้แล้วก็นั่งกรรมฐานไม่ใช่เสียเวลานะญาติโยมเป็นบุญของเราแท้ๆส่วนนี้แหละที่เราจะได้ที่จะติดตัวเราคืออันนี้บ้านสวยๆรถงามๆมีเถอะไม่ว่าโลกมนุษย์เขามีแต่พร้อมกันนั้นก็อย่าประมาทสิ่งเหล่านั้นเอาติดตัวไปไม่ได้จะได้ก็คือบุญกุศลมีลาภมียศก็ตามไปไม่ได้โบราณจังว่ายศและลาภหาไปไม่ได้แน่เว้นเสียแต่ต้นทุนบุญกุศลทิ้งสมบัติทั้งหลายให้ปวงชนร่างของตนเขายังเอาไปเผาไฟนั่งนึกดูกันละกันโยมร่างของเราก็ไปเผาไฟยศกับลาภหาไปไม่ได้แต่ก็ต้องมีโลกเขาต้องการก็มีแต่พร้อมกันนั้นอย่าประมาท30 นาทีให้ตัวของเราให้ได้นี่แหละคือบุญของเราแท้ๆ2 คนหาม3 คนแห่คนหนึ่งนั่งแคร่4 คนแก่เราไปตายแล้วบุญกับบาปเท่านั้นที่จะติดสอยให้ตามเราไปทุกคนทุกแห่งแต่บาปก็อย่าเอาไปเลยเอาบุญไปดีกว่า2 คนหามได้เก็บบุญกับบาปบุญหามขึ้นสวรรค์บาปมันหามลงนรก3 คนแห่อนิจจังทุกขังอนัตตาคนหนึ่งนั่งแคร่กับใจของเรา4 คนแก่ไปก็ได้แก่ชาติหลอกให้เรามาเกิดชราคอยให้น้นสุดเสื่อมไปพยาธิให้เจ็บไข้ได้ป่วยมรณะมันก็ตายเท่านี้แหละโยมชีวิตมนุษย์แล้วไม่มีใครจะอยู่คำฟ้าคำแผ่นดินแล้วเพราะฉะนั้นจึงสมควรแล้วมีเชยเหลือที่เราจะไม่ประมาทหาโอกาสสร้างบุญสร้างกุศลอันเป็นผลกำไรแห่งชีวิตให้ได้ในวันหนึ่งอย่าให้ขาดถ้าเราขยันแล้วเช้าก็ได้หนหนึ่งเย็นก็ได้หนหนึ่งยิ่งเป็นพระเป็นเนรถ้าขยันเช้าก็ได้หนหนึ่งสายมาหน่อยก็ลงทำวัดพร้อมกันในอีกหนหนึ่งตอนเย็นลงทำวัดอีกหนหนึ่งกลางคืนก็จนได้อีกหนหนึ่งถ้าขยันได้ทั้ง4 หน 5 หนขยันมากกว่านั้นก็ได้มากกว่านั้นมันทำง่ายอยู่สร้างบุญสร้างกุศลนะถ้าใครประมาทบุญหมดได้นะญาติโยมเอาลองนึกถึงตัวอย่างสิว่าหมดได้จริงไหมมีแม่ไก่ตัวหนึ่งฟังพระท่านสอนกรรมฐานอยู่ที่ศาลานั่นละใจมหากุศลแล้วไม่รู้เรื่องถูกเหยียบตัดคอตายฮับเกิดเป็นลูกสาวพระเจ้าแผ่นดินเจ้าฟ้าหญิงโตขึ้นมาก็ระลึกชาติระลึกนั่นได้ระลึกถึงบุญได้ก็ขอลาพ่อออกบวชเป็นชีพขาวเจริญสมถกรรมฐานได้ฌานเอาหนอนเป็นอารมณ์ตายได้ไปเกิดพรหมโลกทีนี้บุญหมดแล้วไปเกิดพรหมโลกอายุก็นานพวกหมดบุญก็จุติจากพรหมโลกมาเกิดเป็นคนเกิดเป็นคนก็ยังประมาทอีกไม่ได้ทำบุญทำทานตายจากคนไปเกิดเป็นหมูแต่ไม่ใช่หมูผู้ใหญ่ลีนะหมูผู้ใหญ่ลีมันหมาน้อยธรรมดานี่หมูจริงๆนี่แหละหมูกินแกลบกินรำนี่แหละ
ตายไปเกิดเป็นหมูลองนึกดูก็แล้วกันบาลีท่านว่าอุคิตาปุญญติสินะกามรูปะคติงคตาแม้มีบุญไปเกิดบนพรหมโลกมันยังกลับมาเกิดเมืองมนุษย์ได้แล้วยังไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานได้จากพรหมโลกไม่น่าเป็นสัตว์เดรัจฉานเลยแต่เป็นได้ตายจากพรหมโลกมาเกิดเป็นคนก่อนตายจากคนก็ไปเกิดเป็นหมูเนี่ยเห็นไหมนี่บุญหมดใช่ไหมจึงเป็นอย่างนี้ต่อมานางก็ไปมาเกิดเป็นคนแล้วก็มีลูกมีผัวใส่บาตรที่เนี่ยเริ่มทำบุญแล้วพระอรหันต์องค์หนึ่งท่านระลึกชาติได้ท่านคุยกันกับเพื่อนคุณนางสุกรลูกน้อยมาเกิดนี่อีกแล้วนางได้ยินระลึกชาติได้หมดเลยตั้งแต่เป็นแม่ไก่จนกระทั่งมาเป็นสุกรจนกระทั่งมาเกิดเป็นเมียในทหารใส่บาตรอยู่ขณะนี้สังเวชสลดใจในเรื่องชีวิตที่ตัวผ่านมาแล้วเลยขอลาผัวออกบวชผัวก็ดีได้บวชเป็นนางภิกษุณีเจริญวิปัสสนากรรมฐานเป็นพระอรหันต์เวลานางจะนิพพานด้วยนิมนต์พระอรหันต์ไม่นิมนต์พระสงฆ์ที่เป็นฝ่ายนางภิกษุณีมานั่งอยู่ข้างหนึ่งภิกษุสงฆ์อีกข้างหนึ่งนางอยู่กลางเล่าชีวประวัติตั้งแต่เป็นแม่ไก่จนกระทั่งได้บวชเป็นนางภิกษุณีจะนิพพานต่อหน้าจึงได้เตือนว่าตุมเหหิอัปปมาเทนะสัมปาทิตาขอท่านทั้งหลายจงอย่าได้ประมาทนางก็นิพพานเลยนี่แหละบุญหมดได้ถ้าเราไม่สร้างต่อเมื่อนึกถึงเรื่องนางวิสาขากับพ่อผัวเป็นมิจฉาทิฏฐินางวิสาขาตนในบัตุปถาพ่อผัวพระมาบิณฑบาตไม่เคยใส่บาตรเลยนางวิสาขาจะแยกออกให้เห็นพระก็ไม่ได้สนใจไม่ได้ใส่บาตรวันหนึ่งนางวิสาขาเรียนกับพระสงฆ์ว่านิมนต์โปรดสัตว์ข้างหน้าเถิดพระเจ้าค่ะพ่อของดิฉันกินแต่ของเก่าเข้านี้โกรธเป็นเพลินเป็นไฟหาว่าลูกสะใภ้นี่ปากจัดหาว่าพ่อกินของเก่าไปเข้าใจว่ากินอุจจาระปัสสาวะนั่นเป็นของเก่าแต่ที่จริงนางไม่ได้หมายอย่างนั้นหรอกก็โกรธจะไล่นางหนีจากบ้านนางก็ยอมหนีแต่ต้องเอาพราหมณ์8 คนมาซักไซ้แต่ถามเสียก่อนว่าใครผิดใครถูกกันแน่นี้ก็หนีมาว่าเมื่อพราหมณ์มาซักถามว่าทำไมเธอจึงว่าพ่อผัวกินของเก่านางก็บอกว่าพ่อผัวดิฉันไม่มีบุญในชาติก่อนสร้างไว้ดีจึงได้เป็นเศรษฐีในชาตินี้เพราะว่าในชาตินี้พ่อผัวของดิฉันไม่ได้ทำบุญเลยใช้บุญเก่ากินของเก่าคือใช้บุญเก่าไม่ใช่กินอุจจาระปัสสาวะอะไรทั้งนั้นนางก็พูดถูกนี่นะโอ้ขอก็จะไปพ่อผัวก็บอกอยากไปเลยอย่างนั้นน่ะจะไปต้องขอโทษซะก่อนขอโทษใครล่ะขอให้เอาพระพุทธเจ้ามาบ้านให้นะเอานิมนต์มาได้เลยนิมนต์พระพุทธเจ้ากับพระสงฆ์มาบ้านถวายทานฟังเทศน์ฟังธรรมพ่อผัวแอบฟังอยู่ได้สำเร็จเป็นพระโสดาบันโอ้ยตั้งแต่นั้นรักนางวิสาขามากยกให้เป็นแม่เลยเขาเรียกว่าวิสานางวิสาขามิคารมันดานางวิสาขาเนี่ยเป็นแม่ของมิคารเศรษฐีเนี่ยนี่แหละคือมงคลชีวิตของคนบุญของคนมันหมดได้บุญของเราจงสร้างต่อชีวิตของเราจึงจะมีความสุขบุญกุศลนี่ให้เกิดความสุขอปุญญสะอุโตนิพพานังคนไม่มีบุญก็ไม่ถึงนิพพานสุโขปุญญสะอุจโยบุญกุศลของใครมากอะไรก็มีความสุขมากเท่านั้นปุญญานิปรโลกัสสมิงปฏิภาหันติปานินังบุญเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายในโลกหน้าสยังกัตตานิปุญญานิกังมิตังสัมปรายิกังบุญกุศลที่เราสั่งสมอบรมไว้นี้จะเป็นญาติสนิทมิตรสหายซื่อสัตย์จงรักภักดีที่สุดติดตั้งให้ตามเราไปทุกสีก้าฉายาวะอนุปายินีเหมือนกับเงาตามตัวของเราฉะนั้นดังนั้นท่านสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลายมงคลชีวิตติดไว้ที่ฝาอันวันราคาวัฒนาจำเริญชีวิตของเราจะดีก็ต้องมีมงคลติดตัวติดตาติดใจติดกายของเราไปทุกหนทุกแห่งได้แสดงมงคลชีวิตมาถึง2 กันแล้วกันที่1ว่าถึงมงคล3 มงคลอาเสวนาจะพลนังไม่คบคนพาลแล้วก็คบบัณฑิตบูชาผู้ที่ควรบูชาไม่คบคนพาลคบหาบัณฑิตที่ควรบูชิตตั้งจิตบูชา3อย่างนี้มงคลหนักหนาทราบเถิดเทวาจงจำใส่ใจวันนี้เป็นมงคลชีวิตที่2คือปฏิรูปเสสวาโสการอยู่ในประเทศอันสมควรเป็นมงคลนำสูงสุดแต่ถ้าอธิบายยกตัวอย่างที่ห่างไม่ให้ญาติโยมฟังแล้วจึงสมควรแก่เวลาขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้
เทศนาประโยชน์สันเนนวสานกันเป็นที่สิ้นสุดจุดที่ลงแห่งการแสดงพระสัทธรรมเทศนานี้พระพุทธานุภาเวนะด้วยอนุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยอติไสยบุญญเขตและกุศลสมบัติอนวัตถจิตธรรมามิตรสการะบูชาที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญมานี้จงมาเป็นประดาเดชะปกป้องรักษาทุกท่านให้อยู่เย็นเป็นสุขหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยเจริญในอายุวันนะสุขะพละปฏิภาณธรรมสารสมบัติตลอดการเป็นนิจมีดวงจิตสถิตมั่นอยู่ในทานศีลภาวนานำพาตนให้พ้นทุกข์ถึงสุขอันไพบูรย์กล่าวคือมาพ้นนรพานด้วยกันทุกท่านเทินยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตตินังเวทานังอุปกัปปติจิตังปจิตังตุมหังจิตเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาสันโทปนรโสยถามะนิโชติรโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันโตสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีที่ข้าโยโกภวะอาภิวาทนาสีฤทธิ์สนิจจังวุฒาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏฐันติอายุวันโนสุขังภะลัง